แนะนำ Cudy WR3000 Wi-Fi 6 ที่ตอบโจทย์ทุกการเชื่อมต่อ WR3000 ที่มาพร้อมเทคโนโลยี Wi-Fi 6 AX 3000 เพื่อความรวดเร็วและประสิทธิภาพที่เหนือกว่า ยังสามารถทำเมด Wi-Fi ได้ให้ครอบคลุมสัญญาณทั่วทุกพื้นที่ไม่มีจุดอับ ตัวอุปกรณ์มาพร้อมกับพอร์ตแวนและพอร์ตแลนที่รองรับทุกการเชื่อมต่อได้อย่างเสถียรไม่ว่าจะเป็นการทำงานสตรีมมิ่งหรือการเล่นเกมออนไลน์แบบไม่สะดุดและยังมีแอปพลิเคชัน Cudy ที่ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android ช่วยให้คุณควบคุมการใช้งานได้ง่ายดายแค่เครือข่ายเพียงปลายนิ้วหรือปรับแต่งความต้องการได้ทันที Cudy WR3000 พร้อมถึงมือทุกท่านแล้ววันนี้ได้ที่ kingit ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฮอตไลน์ 24 ชั่วโมง 02-419-0555 Facebook kingit Network Line @kingit